ถ้าเรามาที่วังเทวเวศเนี่ยเราจะพบความอบอุ่นในอีกโทนหนึ่งความงามของสุนียภาพเนี่ยมองมีความรู้สึกว่าเป็นบ้านในแง่ของประวัติศาสตร์วังนี้เนี่ยเป็นที่พำนักอาศัยของเสนาบดีกระทรวงต่างประเทศที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดคือประมาณ38 ปีกรมพระยาเทววงศ์เนี่ยท่านมีความสามารถอย่างยิ่งนะคะคุณูปการของท่านในทางด้านต่างประเทศเนี่ยมหาศาลมากสถานที่เหล่านี้เรามองว่าเป็นสถานที่สำหรับเล่าเรื่องว่าคนสมัยก่อนเขาคิดกันยังไงซึ่งบางทีเรามีความคิดที่แยบยลที่แฝงอยู่เยอะแยะเลยเราคิดไม่ถึงหรอกท่านยังมีความสามารถด้านโหราศาสตร์ท่านเป็นคนที่ตั้งชื่อเดือนที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ที่ลงท้ายว่าคมหรือยนต์ในการออกแบบของอาคารตำหนักในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ต่อเนื่องมาเนี่ยเขาเรียกนีโอคลาสสิกนะคะก็เป็นรูปแบบของกรีกโรมันเอามาผสมผสานในการออกแบบแต่อย่างไรก็ตามรูปแบบของประตูหน้าต่างก็ยังมีการออกแบบที่ใช้สำหรับบ้านเมืองร้อนจะมีช่องเปิดอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันเหมาะสมกับการที่จะให้ระบายลมในช่วงหน้าร้อนอยู่ได้กันอย่างสบายซึ่งก็เป็นสิ่งที่ท่านเจ้าของวังมีส่วนร่วมในการออกแบบในส่วนนี้ด้วยถ้าเดินดูตามห้องต่างๆก็จะพบว่ามันจะมีบัวกุผนังเนี่ยต่างๆระดับกันไปนะคะตั้งแต่ระดับขอบหน้าต่างไปจนถึงครึ่งกำแพงในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นช่องแสงเป็นไม้แกะสลักนะคะมีทั้งหมดประมาณ12 ลายทั้งตำหนักใหญ่ช่องแสงต่างๆเนี่ยก็จะกลมกลืนกับเพดานซึ่งเพดานเนี่ยก็จะเป็นลายปูนจะเห็นเส้นสายซึ่งดูไม่อ่อนช้อยแต่ก็ไม่ได้ดูแข็งกระด้างนะคะเหมาะเข้ากับการออกแบบของวังคุณค่าของวังเนี่ยก็คือท่านใช้รับแขกอย่างห้องที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็คือเป็นห้องรับแขกของข้าราชการที่มาติดต่องานนะคะถ้าชั้น2ก็จะเป็นของระดับราชวงศ์ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยมองว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญอันหนึ่งของธนาคารที่จะต้องดำรงรักษาสิ่งอันมีค่าของแผ่นดินอันนี้เอาไว้นะคะในการทำงานของแบงก์ชาติก็จะทำงานคู่ไปกับกรมศิลปากรมาโดยตลอดค่ะพื้นที่ของตำหนักวังเทวเวศเนี่ยได้ไปเป็นที่ทำการของกระทรวงสาธารณสุขเป็นเวลานานนะคะเพราะนั้นรูปแบบของตึกสีสันอะไรต่างๆก็เปลี่ยนไปหมดก็ตามที่ใช้งานกันนะคะพอกรมศิลป์เข้ามาเนี่ยเขาถึงขนาดว่าเขาต้องขูดพวกผนังเนี่ยเพื่อดูสีถึงชั้นในสุดเลยว่าที่จริงสีจริงของวังเนี่ยท่านประสงค์ให้เป็นสีอะไรแม้กระทั่งพวกอุปกรณ์บานพับกลอนประตูอะไรต่างๆเนี่ยผลิตจากที่ไหนจากอะไรเขาก็จะไปอ้างอิงถึงสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เอามากลับมาอนุรักษ์ที่เนี่ยให้ได้กลับไปสู่จุดนั้นมากที่สุดแต่จากที่แบงก์ชาติทำในสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่เริ่มต้นทำให้เห็นความสำคัญในการที่จะเก็บสถาปัตยกรรมเหล่านี้เอาไว้ให้กับเด็กรุ่นหลังค่ะการที่นั่งทำงานที่นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจเนาะว่าเราได้นั่งทำงานในที่เป็นวังรู้สึกอบอุ่นคนก็จะบอกว่าน่าอิจฉานะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราดูแลด้วยนะเวลาฝนฟ้าตกแม่บ้านจะต้องวิ่งออกไปหน้าต่างเราก็ต้องวิ่งออกไปช่วยนี่ก็เป็นสถาปนิกที่เรามองว่าเรื่องเหล่านี้ที่จริงอ่ะมันเป็นที่มาของความอยากรู้ของคนนะถ้าคนเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วประทับใจก็จะอยากรู้มากขึ้นว่าเขาคิดอะไรกันมานะหลายๆเรื่องที่เราอาจจะมองเป็นปัญหาดีไม่ดีผู้คนโบราณเขาอาจจะคิดอะไรไว้บางอย่างแล้วก็ได้สืบต่อองค์ความรู้เหล่านี้ได้ค่ะตอนที่เราไปจากวังเราก็รู้สึกว่าเราต้องลงจากวังแล้วเหรออะไรเงี้ยอย่างมีรุ่นพี่เนี่ยที่เขาทำงานที่นี่แบบเขาลงบันไดแบบวันที่เขาเกษียณเขาบอกว่าเขารู้สึกเลยว่าใจหาย